วัสดีครับผมนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แถวโรงเรียนนนทบุรีวิทยาคมครับเอ้ยวิทยาลัยนะฮะอยู่แถวปากเกร็ดครับตอนนี้ใส่ถุงมือก่อนครับผมเพราะว่าเพื่อนๆเป็นห่วงเป็นใยผมนะครับว่าทำไมพี่ไม่ใส่ถุงมือครับโอเคครับผมก็ใส่ถุงมือแล้วครับนี่ป้องกันอย่างดีโอเคโอเคมาเช็คเชือกแน่นโอเคครับเช็คเชือกแน่นแล้วมาจะประเดิมครับประเดิมวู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 ซูไปแล้ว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 เฮ้ยยะตึ๊ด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 เหมือนจะติดอะไรใต้น้ำครับนุ่งหน่วงติดนุ่งหน่วงอยู่ครับแล้วก็หลุดไปแล้วฮะนุ่งหน่วงนุ่งหน่วงนุ่งหน่วงครับตอนนี้นุ่งหน่วงอยู่หลุดไปแล้ววายไม่ได้อะไรเลยอย่างกับคาร์บอยเลยโอ้โอ้โหเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเหมือนนุ่งหน่วงใช่ปะวะไม่น่าใช่ละอะไรว้าวอีกแล้วครับพี่น้องหืมเฮ้ยเจอบางอย่าง something what is this โอ้โหนี่มันบานพับประตูแล้วก็ตะปูพันปีนะครับนี่เอ้ยใช่ป่ะใช่ใช่ตัวไอ้ล็อกกุญแจครับตะปูพันปีนี่เอามาอุ๊สพันขายตามเคยมอไซค์มาแล้วมอไซค์มาแล้วลงมอไซค์ก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรครับมันคือเศษสังกะสีฮะสังกะสีเศษเหล็กอุ๊สโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรบางอย่างครับไม่รู้ว่ามันจะหรือเปล่าถ้าผมดึงฝืนดึงต่อนะฮะนะฮะอันน่ะเอ้ยมันมามันติดอยู่โอ้โหหลุดแล้วอะไรอะอะไรวะคืออะไรอะติดเดี๋ยวโยนไปช่วงนั้นนะฮะโอ้โหปลาตัวใหญ่
นั่นไงเนี่ยติดแล้วครับติดแล้วครับแล้วก็หลุดแมนบอเดี๋ยวผมจะยกเป็นทางตรงอุ้ยไม่ได้หลุดไปแล้วคืออะไรอ่ะมันคืออะไรทำไมมันไม่ขึ้นมาฮะมีแต่ขี้โคลนอ้อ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 หน่วงมือครับหน่วงมือติดอะไรหรือเปล่านั่นมีตอดมีตอดด้วยครับมีตอดด้วยไงนั่นมันตอดแม่เหล็กผมแล้วอ๋อแล้วก็นั่นละมันตอดอยู่โอ้ยถ้าดึงแรงผมว่ากลัวแม่งหลุดว่ะโอ้โหหลุดมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรมันคืออะไรอุ๊สอืมเหมือนมันลากอะไรมาด้วยครับหน่วงมือมากอืมอืมอะไรอ่ะโอ้โหยตะปูอีกแล้วตะปูอีกแล้วตะปูอืมอืมเหมือนกำลังดูดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาครับนั่นน่ะเอ้ยหลุดอะไรอ่ะโอ้โหอะไรวะนี่ตะปูพันปีแล้วอันน่ะอันน่ะอันน่ะเหมือนมันดูดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ครับน่ะหน่วงมือหน่วงมือหน่วงมือนะมองเห็นแนวเขานี่โอ้โหวิถีชีวิตบ้านทุ่งครับเห็นไหมเฮ้ยโอ้โหอือหืออือหือนี่ฝาปลากระป๋องตะปูตะปูตะปูพันปีอึสอึสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนะครับมันกำลังติดอะไรบางอย่างครับน่าจะดูดติดอะไรบางอย่างแต่ถ้าผมออกแรงผมว่ามันน่าจะหลุดแน่นอนผมจะดึงมาอย่างช้าๆนะครับช้าๆนิ่มนะครับนิ่มอยู่เยี่ยมดีมากดีอย่าหลุดนะดีมากอย่าหลุดนะ
ดีมากดีมากดีมากดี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 เฮ้ยเออยังติดอยู่เฮ้ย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 โหลดอะไรอ่ะอืมเอาใหม่นะนิ่ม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 ไม่โดนไม่โดนโอ้โหเอ้ยเอ้ยไม่ได้เซ็งเลยครับเฮ้ยไอ้ยนี่ฝาอะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อนฝาอะไรเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันเปื่อยนุ่มแล้วเปื่อยแล้วอ่ะถ้าทางผมว่ามันน่าจะอยู่มาแบบว่ามาเป็นล้านปีเลยผมว่านะเพราะว่าฝามันแบบเปื่อยยุ่ยหมดเลยไม่รู้ว่ามันฝาของอะไรนะครับแล้วก็นี่เป็นใบเลื่อยใบเลื่อยครับสังเกตตรงนี้จะเป็นด้านฟันเลื่อยเฮ้ยโอ้ยอืมหลุดอะไรเอ่ยอีกแล้วอืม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 เฮ้ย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 มันหนุ่งหน่วงครับหนุ่งหน่วงตอนนี้มันน่าจะดูดอะไรบางอย่างยิงช้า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 ๆได้ผ้าเล่มงามเฮ้ยได้มีดเล่มงามเฮ้ยหน่วงหน่วงมากครับตอนนี้หน่วงมากหน่วงมากถ้าทางจะเป็นของหนักอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยขอให้รู้หน่อยได้อะไรอุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหถุงพลาสติกนี่ครับถุงพลาสติกเออแล้วก็อะไรเนี่ยมีอะไรแถมมาด้วยวะอุ้ยโอ้ยหืมเข้าหน้าเข้าตาอืมเอาละเดี๋ยวผมจะเคลื่อนครั้งสุดท้ายแล้วนะครับก่อนกลับอุสอุสเฮ้ยเฮ้ยหลุดแปวอะไรวะเฮ้ย
อะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยได้น็อตครับน็อตอะไรอ่ะได้น็อตมาหนึ่งอันแล้วก็อันนี้เป็นอ๋อไม้หนีบครับไม้หนีบหนึ่งอันแล้วก็อะไรเนี่ยไม่มีแล้วมีแต่โคนล้างครับล้างแบบตอนนี้ผมกำลังล้างแม่เหล็กผมอยู่สะอาดยังโอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับผมก็มาตกของแต่ว่าก็ไม่เจออะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับส่วนมากเราจะเจอแต่แม่เหล็กพันปีครับแล้วก็พวกฝาเบียร์เนี้ยพวกมีเจอน็อตหนึ่งอันนะฮะน็อตน่าจะเป็นน็อตเบอร์8อีกอันก็เป็นไอตัวคล้องอะฮะคล้องประตูตัวล็อกประตูอะครับล็อกกุญแจครับก็โอเคครับวันนี้มืดค่ำแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัวก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ผมไปหาของใต้น้ำที่ไหนคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆโอเคครับไปก่อนบ๊ายบาย